พี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมที่หาดประยุนครับลงหน้ามนคนริมฟังโขงอดหัวใจเชื่อมโยงจันโลงความรักผักบานได้มีวันนี้สองเราเข้าใจกันด้วยรัก